ล้อเมื่อกี้แล้วเชือกนี้มันหดเข้าเองได้เหรอพี่ต่อนี่ใช่จริงเหรอโอ้ลอยเว้ยตอนแรกมันยาวพอมันตกปุ๊บมันหดเข้ามาสั้นเองเมื่อกี้ได้อยู่นะได้ไปเรื่อยๆนะพี่อู่มันแรงแต่ว่าเนาะบิดนิดเดียวท้ายปัดปึ๊ดถ้าเรากินกับมันแล้วสไลด์มันอ๋อมันเป็นเกลียวแบบนั้นเหรอเข้าท่าไว้นะ